สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเด่น10หน่วยบนแบบ2ตัวนะครับซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทางงวดประจำวันที่1มีนาคม2566ครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นสถิติที่ผมย้อนหลังไว้ตั้งแต่งวดที่ออก332นั่นเองครับงวดได้ครับคำละที่34นะครับได้34เนี่ยครับ เข้าที่ตัวนี้ครับ3มาที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับนี่ครับต่อมาข้อที่2ครับคำได้34นะครับตัวเดิมนะครับ34ออก703ก็ยังตีมาอยู่นะครับระหว่าง10นะครับซึ่งงวดที่2เนี่ยเข้าที่หลักนะครับออก703ซึ่งจะได้อย่างนี้นะครับต่อมาครับงวดที่3คำนวณได้90ออก69นะครับเข้าที่หลักหน่วยครับงวดที่3เข้าที่หลักหน่วยออก69นะครับต่อมางวดที่4ครับคำนวณได้01ออก106นะครับก็ติดมา2ตัวนี้ครับ01นะครับมาคู่กันเลยนะครับ01ออก106ก็ยังมาอยู่ที่หลัก10นะครับข้าวที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับก็ยังตีอยู่ระหว่าง10อยู่นะครับเห็นไหมครับเป็น4งวดครับต่อมางวดที่5ครับคำนวณได้67ครับออก106ข้าวที่หลักหน่วยครับห่างมาต่อมาคู่ที่6ครับคำนวณได้89นะครับก็มาคู่กันเลยครับ89ครับออก789ก็ติดมาครบ2ตัวเลยครับนี่89นะครับต่อมาคู่ที่7ครับออก805ก็ยังติดมาอยู่ครับที่หลักหน่วยครับต่อมาคู่ที่8ครับคำนวณได้90ก็มาคู่กันเลยครับออก093เข้าที่หลักร้อยกับหลัก10นี่ต่อมาคู่ที่9ครับคำนวณได้67ครับเข้าที่หลักหน่วยครับ9ต่อมานะครับวันที่10นะวันที่10ได้12ออก519นะครับก็ยังติดมาอยู่ที่หลัก10นะต่อมาวันที่11ครับคำนวณได้01นะครับเข้าที่10หน่วยนะครับก็ติดมาครบเลยนะครับติดมาครบคู่ท้ายนะออก41ต่อมานะครับวันที่12คำได้01ออก47นะครับก็ยังติดมาอยู่นะที่หลัก10เนี่ยเห็นไหมครับซึ่งสูตรอันนี้นะครับจะมีมาระหว่าง10หน่วยครับก็จะมีบางงวดที่ติดมานะครับที่หลักร้อยด้วยครับนี่ก็จะมีงวดแรกที่งวดนี้ที่เข้าหลักร้อยนะก็จะมีแค่3งวดนี้นะครับทีนี้สูตรคำนวณอันนี้นะครับท่านผู้ชมเราคำนวณย้อนหลังดูกันครับตั้งแต่งวดเดียว583ครับก็ลองเทียบกันดูครับว่าจะตรงตามที่ผมย้อนหลังไว้จริงหรือเปล่าเนี่ยสูตรคำนวณนะครับจะใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งบวกด้วยหน่วยล่างนะครับบวกด้วยหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของที่ครับนี่จะเป็นสูตรคำนวณเด่น10หน่วยบนนะครับแบบ2ตัวนะครับ1บวกด้วย8เป็น9 9บวกด้วย2เป็น11บวกด้วย7เป็น18นะบวกด้วย8เนี่ยก็เป็น26 33นำพวกไป1แต้มก็เป็น4 3 4นะครับเลขออก332เห็นไหมครับก็จะตรงกับสูตรคำนวณที่ได้นะครับ3 4ออก3 3 2ซึ่งวันนั้นนะครับเข้าที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับต่อมาครับ
งวดที่สองคำนวณได้3 4นะครับก็วิธีคำนวณใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1ครั้งหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของดีครับ9บวกด้วย6นะครับเป็น15บวกด้วย3 18 20 26 33นะครับได้34นะครับซึ่งข้อมูลที่ผมนำไว้ก็จะตรงกับสูตรนะครับ34ออก703นะครับเลขที่ออกเป็น703เข้าที่หลักหน่วยครับต่อมางวดที่3คำนวณได้90นะครับออก669นะครับก็ท่านผู้ชมลองคำนวณกันครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกหลัก10ล้าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่างนะครับหลัก10หน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2หลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของดีครับ3บวกด้วย7ครับ3บวก4เป็น7 7บวกด้วย5เป็น12 19 22 29ได้9นับเพิ่มไป1แต้มก็เป็น0 9 0นะครับผลที่ออกนะครับนี่ครับออก69ครับคำนวณได้90เข้าที่หลักหน่วยครับเป็น3งวดต่อมางวดที่4นะครับงวดที่4ได้01นะครับมาคู่กันเลยนะครับออก106นะครับจริงไหมครับลองคำนวณดูกันครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของทีครับ4บวกด้วย0เป็น4 4บวกด้วย2เท่ากับ6 6บวกด้วย7เป็น13 20ได้01นะครับเลขออกถ้าจะ69คืองวดนี้ครับออก106กองมาคู่กันเลยนะครับหยิบมา2ตัวเลยนะครับ01ออก106นะครับเข้าที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับก็เป็น4งวดต่อมางวดที่5นะครับงวดที่5ได้67นะครับออก106นะครับติดมา1ตัวนะครับสูตรคำนวณใช้หลักพันบวกด้วยหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของทีกับ3บวกด้วย2เป็น5 5บวกด้วย5เป็น10 10บวกด้วย5เป็น15บวกด้วย4เป็น19 26ได้67นะครับเลขที่ออกจะ106ก็นี่ครับมา106อีกครั้งนะครับเข้าที่หลักหน่วยครับก็เป็น5งวดต่อมางวดที่6นะครับงวดที่6ได้89นะครับซึ่งงวดที่6ก็มาคู่กันนะครับออก789นะครับก็ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งนึงแล้วก็บวกด้วย7ของที่อีกครั้งครับ3บวกด้วย4เท่ากับ7 7บวกด้วย2เป็น9 9บวกด้วย8เป็น17บวกด้วย4ก็เป็น21 28ได้89ครับเลขออก789นะครับซึ่งงวดนั้นนะครับติดมาครบคู่ท้ายเลยนะครับออก789นะครับต่อมาครับงวดที่7ครับงวดที่7ได้56ครับออก805ซึ่งงวดนั้นติดมา1ตัวนะครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1ครั้งหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของทีครับ1บวกด้วย2เท่ากับ3 3บวกด้วย4เท่ากับ7 7บวกด้วย2เป็น9 9บวกด้วย4เป็น13 18 25ได้56ครับเลขออกถ้าจะ7เป็น9นะครับออก805นะครับเข้าที่หลักหน่วยครับต่อมางวดที่8ครับงวดที่8ได้90นะครับก็มาคู่กันนะครับมาคู่กันเลยนะครับออก093นะครับสูตรคำนวณใช้หลักพันบวกด้วยหลัก10ล้าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7คงที่ครับ5บวกด้วย8เป็น13 20 22 29ได้90นะครับเลขที่ออกจะ805นะครับออก093ซึ่งวันนั้นมาคู่กันเลยนะครับคำนวณได้90ออก093นะครับก็เป็น8งวดต่อมางวดที่9นะครับได้67นะครับออก196ก็ติดมา1ตัวนะครับสูตรคำนวณก็ใช้หลักพันบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1โดยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของทีครับ5บวกด้วย2เป็น7 7บวกด้วย4เป็น11 12 13 18 25ได้56ครับเลขที่ออกจะ093นะครับออก196นะครับงวดนั้นนะครับงวดนั้นนะครับได้67นะครับ
ได้6 7อันนี้ผมคำนวณพลาดนะครับ5 บวกด้วย 2นะครับเท่ากับ7 7 บวกด้วย 4 เป็น 11 12นะครับบวกด้วย1เป็น12บวกด้วย2นะครับเป็น14บวกด้วย5เป็น19บวกด้วย7คงที่นะครับก็เป็น26ฉะนั้นจะได้6 7นะครับได้6 7ออก196นะครับเลขที่ออกเป็น196ก็ติดมา1ตัวนะครับคือเลข6นะครับเข้าที่หลักหน่วยครับต่อมาครับงวดที่10นะครับงวดที่10ใช้ตำแหน่งหลักพันบวกหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งแล้วก็บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1สุดท้ายบวกที่7คงที่ครับ7บวกด้วย8เป็น15บวกด้วย4เป็น19บวกด้วย5นะครับก็เป็น24 31ได้12นะครับพวกนั้นได้12นะครับออก519ก็ติดมา1ตัวนะครับข้าวที่หลัก10นะครับต่อมางวดที่11ครับใช้หลักพันบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วยหน้า1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของทีครับ2บวกด้วย8นะครับเท่ากับ10 10บวกด้วย7เป็น17บวกด้วย4ครับ21 29 33 40ได้01นะครับ01เห็นไหมครับได้ที่ออกจาก519ออก411ครับซึ่งวันนั้นนะครับติดมาครบคู่ท้าย2ตัวนะครับต่อมางวดที่12งวดที่ผ่านมาได้01นะครับตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บวกด้วย7ของที่ครับ7บวกด้วย8เป็น15บวกด้วย2เป็น17บวกด้วย8นะครับเป็น25นะครับบวกด้วย8นะครับเป็น33 40ได้01ตัวเดิมนะครับเลขออก417ครับเข้าที่หลัก10นะครับงวดที่ผ่านมาออก417ซึ่งเลข1ตัวนี้นะครับเข้าที่หลัก10ซ้อนกัน3งวดติดเลยนะครับสูตรนี้นะครับเด่น2นะครับระหว่าง10หน่วยนะครับจะมีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับงวดที่13จะเป็นไปได้อีกหรือเปล่านะครับซึ่ง4สูตรอันนี้ก็เป็นสูตรที่เดินทีเดียวนะครับซึ่งสูตรนี้จะมีมาระหว่าง10หน่วยนะครับก็ยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรก็เดิมมาแล้ว12งวดรวดนะครับงวดที่13ก็บอกว่าจะมีมาอีกนะครับใช้ตำแหน่งหลักพันบวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลัก10หน้าครั้งที่1ครั้งหลักหน่วยหน้าครั้งที่2ครั้งหลัก10ท้ายครั้งที่1แล้วก็บริเจตของนี้ครับท่านผู้ชมคำนวณดูกันครับ0บวกด้วย6นะครับเท่ากับ6บวกด้วย6เป็น12บวกด้วย2นะครับเป็น14บวกด้วย7คงที่นะครับก็เป็น21นับเพิ่มไป1แต้มก็เป็น2ฉะนั้นงวดนี้นะครับเลขเด่นระหว่าง10เหมือนงวดนี้ได้แล้วครับนั่นคือ1กับ2ได้นี่นะครับจะมีมาอีกไหมนะครับแนวทางงวดที่1มีนานะครับเป็นสูตรเดินดีสูตรที่ผมยังมั่นใจอยู่อาจจะมีมาอีกนะครับงวดนี้อย่างน้อย1ตัวนะครับ1กับ2ซึ่งจะมีบางงวดที่ติดมา2ตัวนะครับอย่างงวดที่ออก106ก็เนี่ยมีมา2ตัวนะครับแล้วก็จะมีงวดที่ออก789ก็ติดมา2ตัวแล้วก็จะมี093ก็ติดมา2ตัวนะครับงวดนี้ได้12นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับจะเป็นไปได้อีกหรือเปล่านะครับเลขเด่นระหว่าง10หน่วยครับ1กับ2ซึ่ง3งวดที่ผ่านมาเข้าที่หลัก10นะครับงวดนี้1กับ2นะครับทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตรเด่นบนนะครับที่มาได้ทุกหลักนะครับสูตรนี้แบบ4ตัวนะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับที่เข้ามาแล้วหลายงวดครับเข้าติดต่อกัน15งวดเป็นแบบ4ตัวก็หลุดไปงวดเดียวก็กลับมาเข้านะครับกลับมาเข้า6งวดงวดนี้ได้5 6 7งวดที่ผ่านมาติดมา2ตัวนะครับได้4 5 6 7ออก4 1 7นะครับเข้าที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครับวันนี้ได้5 6 7 8ถ้าเรามาเทียบกับสูตร10หน่วยอันนี้แบบ2ตัวได้1กับ2นะครับฉะนั้นท่านผู้ชมมาจับคู่นะครับโต๊ดกันครับถ้าเกิดทั้ง2สูตรนี้เดินต่อนะครับซึ่งจะได้คู่โต๊ดนะครับที่8คู่นะครับ
สูตรอันนี้เด่น10หน่วยครับแบบ2ตัวนะครับมันคือ1กับ2ก็ท่านผู้ชมจับคู่โต๊ดดูกันครับก็จะได้51นะครับ52นี่ครับต่อมา61 62นะครับ71 72 81 82ซึ่งจะได้อีกครับถ้าเกิด2สูตรติดต่อเนี่ยก็จะได้คู่โต๊ดนะครับที่8คู่นี้นะครับถ้าเราจะเลือกเป็นเลข1นะครับก็จะเหลือแค่นี้ครับ4คู่นะครับใช้4คู่ก็จะได้เนี่ย5171นะครับถ้าเลือก1ครับถ้าเลือก2ก็นี่ครับ52 72 62 82นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางวันที่1มีนานะครับนี่จะเป็นแนวทางครับเลขเด่น10ไว้บนวันนี้ครับวันนี้ได้12นะครับส่วนอันนี้นะครับเลขที่มาได้ทุกหลักนะครับ5 6 7 8วันนี้นะครับถ้าเกิดตรงกับเลขที่ชอบแคปไว้เลยครับ12นะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่สวัสดีครับ